สวยนะคะเขาทำได้สวยวิวรอบๆถ่ายรูปหน่อยค่ะโอเคค่ะเจ็บเท้าไหมคุณพ่ออุ้มในส่วนน้ำก็ยังมีบ้านบอลด้วยนะไปดูไปส่องดูแป๊บนึงอ๋อแต่หนูตัวเปียกใช่ไหมจ้ะมาเดี๋ยวคุณแม่ไปถ่ายรีวิวหน่อยโอ้ใหญ่เลยได้จะอาบน้ำเปลี่ยนชุดหรอ อาบน้ำเปลี่ยนชุดแล้วจะเล่นก็มาได้ค่ะถ้าเราไม่ถึงก็เล่นคนเดียว แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะไปโรงแรมแล้วนะเดี๋ยวตัดสินใจอีกทีเนาะว่าเราจะมาหรือเปล่าเพราะว่าบ้านบอลอย่างนี้เราก็ห่วงเรื่องความสะอาดเหมือนกันนะคะกลัวเดี๋ยวน้องอลันไม่สบายอุ้ยยืนถ่ายตรงนี้หน่อยหัวใจอ่ะพ่อลูกเร็วถ่ายแม่หน่อยมายืนคู่กันเร็วบังไม่เห็นหัวใจเลยค่ะอยู่นิ่งๆกันค่ะยิ้มหน่อยค่ะลินยิ้มหน่อยเงยหน้าขึ้นที่ลูกไม่เห็นหน้าลินเลยเงยหน้าขึ้นค่ะอันนี้เป็นโซนทะเลเทียมว้าว เรามีทะเลที่สวนพึ่งด้วยฮะ เสียเลยครับไม่ หรอก็ได้นะแต่ว่ามันไกลจากร้านอาหารใช่ก็เดี๋ยวค่อยมูฟมาค่ะกินต้มตำอะไรตรงนี้ก็มีอ่ะกินง่ายตรงเนี้ยไปตรงนู้นได้โมมันไข่ไปกินที่เย็นยิ้มหน่อยค่ะหันมาหน่อยป๊าพี่อลินหันมาหน่อยค่ะอุ้ย กำลังสนุกไม่สนใจถ่ายรูปละจะไปเล่นโซนด้านนอกเหรอคะไปค่ะทำให้เขาทฮะมีด้วยเหรอคะรอแม่ด้วยค่ะ ำ